สวัสดีตอนเย็นค่ะเพื่อนๆวันนี้นะเราจะมาทำเมนูที่จริงว่าจะทำเมนูผัดพะแนงไก่ใส่หน่อไม้นะนี่แต่ว่าพริกแกงแดงของเราไม่มีเรามีพริกผัดใบกะเพราคอรี่เบซิลนะนี่เราก็จะทำตามที่อุปกรณ์ของเราวัตถุดิบของเรามีนะโอเคเราได้ใส่ไก่ลงไปคั่วลวนก่อนนะให้มันนี่นะให้ไก่มันสุกนิดนึงเพราะว่าเครื่องผัดกะเพราของเรานะมันสำเร็จรูปอยู่แล้วก็ทำไก่ให้สุกแล้วก็ค่อยเอาผัดกะเพราสำเร็จรูปนะลงไปแค่นั้นเองง่ายๆจะตายอะไรดีล่ะตามที่วัตถุดิบของเรามีก็แล้วกันนะนี่กะเพราชีวิตของคนเมืองนอกนะคะพี่น้องไม่ได้มีใบกะเพราให้เด็ดตามรั้วข้างบ้านนะคะนี่อยู่เมืองนอกเราก็ต้องเปิดตัวดูอีกแล้วเพราะว่าพริกฉุนนะคะนี่ใส่ลงไปตามความชอบ1 ช้อน2 ช้อนครึ่งแล้วกันรู้สึกว่าอยากจะกินเผ็ดๆแต่คุณค่าก็จะผงชูรสเยอะนะเพราะว่าเราไม่ใช่กินเอาใส่แล้วก็คนถือไฟลงนิดนึงทีนี้เราก็ผัดให้ไก่กับซอสผัดกะเพราของเราเนี่ยนะมันเข้ากันเพราะว่าในซอสผัดกะเพราเนี่ยเขามีน้ำมันอยู่ด้วยเราไม่ต้องการที่จะเพิ่มน้ำมันนะแล้วก็นี่เลยง่ายๆแป๊บเดียวก็ได้กินแล้วนะเป็นไงล่ะสีสันออกมาแล้วนะเดี๋ยวมันเข้ากับถ้าเราชิมรสแล้วมันไม่สะใจเดี๋ยวเราค่อยเติมไปอีกนะรู้สึกว่าหน่อไม้เดี๋ยวมันจะสุกยากเราก็จะใส่ลงไปเลยนะจ๊ะนี่หน่อไม้ของเราตกด้วยน้ำนิดนึงนะนี่เลยเพื่อนๆดูใกล้ๆสีเหมือนเดิมนะใส่ลงไปแล้วก็เร่งไฟใช้กระทะใหญ่นิดนึงเพราะว่าไม่อยากให้มันกระเด็นกระดอนออกจากกระทะทำอย่างเดียวนะใช้กระทะใหญ่ไปเลยสะดวกชิมรสชีสอร่อยอะนะไม่ได้โกหกนะอร่อยจริงๆอยากได้น้ำข้นนะนิดนึงนะคนชอบกินผัดแห้งๆนะแต่เราชอบกินแบบว่ามันมีน้ำนะน้ำมันร
ราดข้าวนะอร่อยนะเพื่อนๆของเราเมนูง่ายๆตามที่วัตถุดิบของเรามีในตู้เย็นนะจ๊ะวันนี้มีหน่อไม้แล้วก็นี่เลยนะจ๊ะไม่ได้โฆษณาอะไรเลยนี่เพื่อประทังชีวิตของเราได้เราไม่มีหมูสับเราก็ใส่ไก่นะจ๊ะตามที่เราชอบนะปริมาณแล้วก็ขอเทสอีกรอบนัวค่ะจริงๆโอเคนะคะเสร็จแล้วเรียบร้อยเราข้าวสุกแล้วก็จะมาตักราดรับทานกันนะโอเคค่ะแบบนี้นะคะแค่นี้แล้วกันนะจ๊ะแบบนี้จ้า